ปีนี้เป็นปี 2019 นะคะก็เป็นปีที่ลงท้ายด้วยเลข 9 ก็จะเป็นปีที่ครบรอบเหตุการณ์สำคัญหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ศตวรรษที่ 20 ของจีนตั้งแต่การประท้วงผลสงครามโลกที่ 1 ซึ่งสิ้นสุดในปี 1919 นะฮะต่อมาในปี 1949 ก็เป็นปีที่สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนปีนี้ก็ครบ 70 ปี ปี 1979 ก็เป็นปีที่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการระหว่างสหรัฐอเมริกากับสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นครั้งแรกแล้วก็ปี 1989 นะคะเป็นปีที่มีการชุมนุมประท้วงที่จตุรัสเทียนอันเหมินแล้วก็มีนักศึกษาปัญญาชนประชาชนจำนวนมากถูกสังหารหมู่โดยกำลังของกองทัพจีนนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ครบรอบ 30 ปีของการจลาจลและการปราบปรามอย่างรุนแรงที่จตุรัสเทียนอันเหมินสาเหตุที่จะต้องอยากมาคุยกันในวันนี้ก็คือในท่ามกลางการรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในปีที่ลงท้ายด้วยเลข 9 มากมายเนี่ยเหตุการณ์ที่จตุรัสเทียนอันเหมินเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะลืมจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่จตุรัสเทียนอันเหมินเนี่ยเกิดขึ้นจากการรำลึกถึงการเสียชีวิตของผู้นำระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนท่านหนึ่งคือหูเย่าปังซึ่งเคยเป็นถึงเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะแล้วก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อวันที่ 15 เมษายน 1989 นะฮะหูเย่าปังเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้นำทางการเมืองที่เป็นขวัญใจของคนรุ่นใหม่นะฮะก็ผลักดันให้มีการปฏิรูปทางการเมืองเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยฟังเสียงของคนรุ่นใหม่ของนักศึกษาประชาชนมากขึ้นนะฮะในตอนท้ายก็เลยไม่ค่อยถูกใจผู้มีอำนาจในพรรคเท่าไหร่แล้วก็เสื่อมอำนาจเสื่อมความสำคัญไปในช่วงท้ายของชีวิตนะฮะเมื่อเขาเสียชีวิตไปนักศึกษาก็เลยออกมาล้ำลึกถึงเขานะฮะแล้วก็มีการตั้งคำถามกับการดำเนินการของรัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์นะฮะว่าถูกต้องแล้วหรือที่คนที่ฟังเสียงของประชาชนคนที่ดีขนาดนี้ต้องจบชีวิตแล้วก็จะต้องไม่ได้รับการส่งเสริมจากทางการนะฮะก็พอไว้อะไรไปมากๆเข้าเรื่อยๆก็แสดงความไม่พอใจกับรัฐบาลแล้วก็การเรียกร้องก็เลยบานปลายต่อไปนะฮะมันเป็นช่วงกลางเดือนเมษาด้วยนะฮะพอชุมนุมกันต่อมาเรื่อยๆถึงต้นเดือนพฤษภาก็มาเจอกับวันที่ 4 พฤษภาซึ่งเป็นวันสำคัญในการเคลื่อนไหวของประชาชนจีนอีกวันหนึ่งด้วยก็เลยชุมนุมประท้วงต่อกันไปอีกนะฮะคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วนักศึกษาเรียกร้องอะไรมันไม่ชัดเจนนะมันเริ่มต้นจากการไว้อะไรให้หูเย่าปังแต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงต่างๆนานาไปจนกระทั่งในที่สุดก็นำไปสู่การเรียกร้องประชาธิปไตยนะการเรียกร้องสิทธิในการเลือกตั้งนะฮะทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นการแสดงออกของคนรุ่นใหม่ของนักศึกษาที่ไม่พอใจกับพัฒนาการของจีนที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะคือจีนเนี่ยปฏิรูปและเปิดประเทศในประมาณ10 กว่าปีก่อนหน้านั้นนะแล้วก็มีการพัฒนาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเข้าสู่ระบบตลาดโลกแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำปัญหาเรื่องเงินเฟ้อปัญหาเรื่องการตกงานปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆซึ่งนักศึกษามีความเห็นว่ารัฐบาลควรจะให้อำนาจกับประชาชนมากขึ้นนะฮะถ้ามีประชาธิปไตยอาจจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยนะอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับบ้านเมืองยุคก่อนที่จะเปิดประเทศนะเพราะว่าตั้งแต่เขาเกิดมาก็เข้าสู่ยุคเปิดประเทศของเติ้งเสี่ยวผิงแล้วนะดังนั้นเขาก็จะไม่มีความสำนึกในบุญคุณในแง่ของการที่เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยช่วยสิ้นสุดการปฏิวัติธรรมที่ดำรงอยู่ในยุคเหมานะฮะในช่วงปี 1966 ถึง 1976 ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลจีนภายใต้การนำของเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเลือกที่จะสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรงนะคะมีการนำกำลังทหารจำนวนมากกว่า 200,000 คนเข้ามาแล้วก็สลายการชุมนุมอย่างรุนแรงนะคะในเช้ามืดของในคืนวันที่ 3 ถึงเช้ามืดของวันที่ 4 มิถุนายน 1989 ท่ามกลางการจับตามองของสื่อนานาชาติทุกคนเห็นภาพการใช้อาวุธสงครามเข้าไปเข็นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์รัฐบาลจีนกล้าทำเช่นนี้เพราะว่าจีนเชื่อว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยได้เติบโตมากเพียงพอแล้วนานาชาติจะไม่ยอมคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกับจีนทุกคนจะต้องทำการค้ากับจีนต่อไปเพื่อที่จะแข่งขันได้ในระบบเศรษฐกิจนะฮะการสังหารหมู่ที่จตุรัสเทียนอันเหมินในปี 1989 นะฮะเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามเย็นอย่างแท้จริงเป็นจุดที่ทุนนิยมเอาชนะสิทธิมนุษยชนเอาชนะคุณค่าของความเป็นคนทั่วโลกเห็นการกระทำมันป่าเถื่อนแล้วก็ยังคงมีความสัมพันธ์ยังคงค้าขายยังคงยึดมั่นในการดำเนินเศรษฐกิจทุนนิยมของตัวเองร่วมกับรัฐบาลจีนต่อมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้จีนก็กลายเป็นอภิมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลกไม่เคยมีฆาตกรคนไหนที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์นี้ถูกจับตัวมาดำเนินคดีนะคะรัฐบาลจีนไม่เคยต้องรับผิดชอบนะคะรัฐบาลจีนก็ดำรงอยู่ต่อไปในฐานะรัฐบาลที่นำความมั่งคั่งมาให้ประเทศได้มากที่สุดรัฐบาลหนึ่งของโลกเราจะต้องไม่ลืมวันนี้เราจะต้องยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้ให้สิทธิมนุษยชนและคุณค่าของความเป็นมนุษย์สำคัญกว่าทุนสำคัญกว่ากำไรสำคัญกว่า GDP ที่จะเติบโตของประเทศนะฮะไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธสงครามเข็นฆ่าประชาชนแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบนะคะค่ะก็อยากจะให้ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปให้เยอะนะคะเราจะได้ไม่ลืมนะคะว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 30 ปีของการสังหารโหดที่จตุรัสเทียนอันเหมินนะคะเมื่อปี 1989 แล้วก็อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญของโลกมี
ผลกระทบกับเราทุกคนมีผลกระทบกับทุกคนที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพทุกคนที่ต้องการจะเห็นโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างดีขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศจีนประเทศไทยทั่วโลกที่ไหนก็ตามแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามชมเรื่องราวประวัติศาสตร์โลกที่มีสาระดีๆอย่างนี้นะคะก็ขอเชิญชวนให้มา subscribe ที่ช่อง Spoke Dark ได้ตามนี้เลยค่ะ